ลงสุพัดใจที่ลอยไป ก็เอาตัวที่เขาไปเล่นมันดีๆก่อนแล้วคนแก่มาลองมองไปมองแง่เอาไปไงกองจองและในที่สอบถามไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการเรียนต่อนะครับทั้งม .1 และม .4 นะครับทั้งม .1 และม .4 สำหรับม .1 ชนิด1นะครับห้องเรียนเราจะจัดการเรียนการสอนนะครับอยู่2โปรแกรมนะครับคือ2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือห้องเรียนพิเศษนะครับม .4 เหมือนกันนะม .1 กับม .4 ห้องเรียนพิเศษนะครับพิเศษของโรงเรียนภูเรือวิทยานะครับมีครูชาวต่างชาตินะภาษาอังกฤษมีครูชาวต่างชาติมานะครับภาษาจีนก็มีครูเจ้าของภาษามานี่ฮะตามระดับความรู้นะครับเราก็มีการสอบนะสอบคัดเลือกกันครับใครที่